together chan kid what chan koi henne markon naku en channel. What is that สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านฉันแดวนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดเรื่องทฤษฎีของพิกกี้กันนะครับผู้ชมเราจะมาพูดเรื่องทฤษฎีเรื่องราวของกลุ่ม TSP นะครับผู้ชมถ้าผู้ชมยังไม่รู้ว่ากลุ่ม TSP หรือว่ากลุ่ม The Silver Paw คืออะไรกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มเอาชีวิตรอดหนึ่งเหมือนกับกลุ่มของพวกเราที่เรียกว่ากลุ่ม The Safe Place ซึ่งกลุ่ม TSP กลุ่มเนี้ยมันแบบยังคงมีปริศนาต่างๆหลงเหลืออยู่บ้างซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกเหลือทั้งหมด8คนครับผู้ชมคือวิลโลที่เป็นหัวหน้ากลุ่มมีฟิลิกซ์ฟิลิปบาเรนคิตตี้เคที่แพดดี้แล้วก็ไทเกอรี่ครับแต่ว่าไทเกอรี่ครับเขาได้หักหลังกลุ่มของตัวเองไปแล้วและในอดีตครับโพนี่เขาก็เคยอยู่ในกลุ่มนี้เช่นกันและมีตัวละครต่างๆครับที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ครับเช่นแรชและฟ็อกซี่ครับผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในเรื่องราวในอดีตของวิลโลกันก่อนนะครับผู้ชมเมื่อย้อนกลับไปมากกว่า10 ปีก่อนที่การติดเชื้อทั้งหมดจะเกิดขึ้นครับผู้ชมวิลโลอาศัยอยู่กับพ่อแม่และมีน้องชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิลเลียมในตอกซอยครับหรือว่าบุ๊ก2แชปเตอร์1ซึ่งพ่อแม่ของเขามักจะแบบชอบขโมยของเป็นอย่างมากจึงถูกจับข้อหาขโมยของในเมืองวิลโลแล้วก็วิลเลียมจึงต้องอยู่ตับลำพังเมื่อเวลาผ่านไปมีคนหนึ่งครับที่อยากจะมาช่วยเหลือพวกเขาซึ่งเธอมีชื่อว่าเดซี่เธออยากจะเป็นพี่เลี้ยงให้แก่พวกเขาเพื่อให้แบบพวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายเธอมักจะคอยปลอบใจเมื่อพวกเขารู้สึกเศร้าและทำพายมาให้พวกเขากินอย่างอร่อยครับทุกชมแต่น่าเสียดายที่วันหนึ่งเดซี่ถูกคำสั่งเข้ารายงานตัวเพื่อที่จะต้องไปเป็นทหารในค่ายทหารครับทุกชมเดซี่จึงต้องจากพวกเขาไปวิลเลียมเสียใจมากที่เดซี่จากไปวิลโลก็พยายามเก็บอารมณ์ไว้ครับทุกชมหลังจากนั้นวิลเลียมก็ไม่สนใจวิลโลอีกเลยเพราะวิลเลียมเขามีความรู้สึกคุ้นเคยกับความอบอุ่นที่เคยได้รับมาจากเดซี่เขาอยากให้เดซี่กลับมาเลี้ยงพวกเขาอีกวันหนึ่งวิลโลทำพายมาให้วิลเลียมครับเหมือนที่เดซี่เคยทำแต่ปรากฏว่าวิลเลียมหายตัวไปวิลโลก็เลยตกใจและเศร้ามากจึงไปกอดผ้าพันคอของวิลเลียมและร้องไห้ออกมาท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับว่าผ้าพันคอที่วิลโลใส่อยู่นั้นมันเป็นผ้าพันคอของวิลเลียมนั่นแหละครับท่านผู้ชมแต่เมื่อทำลายพิกกี้ไปถึงก่อนบุ๊ก2 chapter 1ซึ่งบุ๊ก2 chapter 1จะเป็น chapter แรกเลยบุ๊ก2 chapter 1เนี้ยมันจะเป็นไทม์ไลน์ของพิกกี้ที่เกิดก่อน chapter 1อีกครับท่านผู้ชมและก่อนหน้านั้นครับวิลโลเขาได้เปิดรับสมัครเข้ากลุ่ม TSP ที่ตนนั้นได้สร้างขึ้นมาและเริ่มจากเพื่อนสนิทของเธอครับท่านผู้ชมซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นแรชก็ได้ซึ่งผมเอาแนวคิดมาจากโน้ตใน chapter 9ครับเขียนว่าเราต้องเริ่มเปิดรับสมัครโดยเร็วฉันจะเริ่มด้วยเพื่อนสนิทของฉันซึ่งเขียนโดย TSP ครับผู้ชมซึ่งตอนนั้นกลุ่ม TSP จะยังมีแค่2 คนคือวิลโลกับแรชพวกเขาได้ไปทำการขโมยของทั่วเมืองเพื่อที่จะเอามาเป็นของพวกตนเมื่อพวกตำรวจทราบข่าวก็มายังที่ตอกซอยหรือว่าบุ๊ก2 chapter 1ซึ่งเป็นที่อยู่ของวิลโลนั่นเองครับผู้ชมซึ่งตัวเราเองเนี่ยที่เป็นตำรวจกับด็อกกี้ก็ได้รับมอบหมายมายังที่แห่งนี้เพื่อมาจับตัววิลโลและแรชครับผู้ชมข้อหาขโมยของในเมืองเมื่อพวกเรามายังบ้านของวิลโลก็พยายามหาข้ออ้างว่าเธออยากจะช่วยพ่อแม่ของเธอทั้งที่พ่อแม่ของเธอไม่อยู่แล้วแรชก็พยายามจะล่อฆ่าพวกเราโดยมาจากข้างหลังแต่วิลโลก็บอกให้หยุดเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าหรอกครับที่ทำแบบนั้นเมื่อพวกเขาถูกจับแล้วอยู่ในคุกผมมีอีกทฤษฎีหนึ่งว่าพวกเขาที่เป็นวิลโลกับแรชน่ะได้เจอกับคนอื่นๆหลายคนที่ติดคุกเหมือนกับพวกเขาวิลโลกับแรชจึงได้วางแผนกับทุกคนที่อยู่ในคุกเพื่อที่จะออกไปจากที่นั่นซึ่งตอนนั้นการติดเชื้อเริ่มระบาดขึ้นพวกเขาจึงใช้สถานการณ์ที่แบบมันเกิดขึ้นอยู่ในตอนเนี้ยช่วยพวกเขาจากการหนีออกจากคุกแต่น่าเสียดายที่แรชถูกหนึ่งในผู้ติดเชื้อข่วนใส่ครับผู้ชมแรชก็เลยเริ่มรู้สึกไม่มีแรงและเดินต่อไปไม่ไหวก็เลยบอกให้วิลโลและพวกคนที่อยู่ในคุกช่วยกันหนีไปทุกคนจึงทิ้งแรชไว้ข้างหลังและนั่นแหละครับคือทฤษฎีของผมว่าทำไมแรชหายตัวไปและกลุ่ม TSP ไม่เคยพูดถึงอีกเลยและหลังจากนั้นครับเหล่าคนที่อยู่ในคุกที่มีทั้งหมด4 คนถ้าท่านผู้ชมงงว่าทำไมผมรู้ว่าคนเหล่านี้มีทั้งหมด4 คนเพราะในบุ๊ก1 chapter 2ครับท่านผู้ชมมีคุกทั้งหมด6 ห้องที่มันเปิดซึ่งมีโอกาสสูงว่าเป็นวิลโลแรชแล้วก็ทั้ง4 คนนี้ครับที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครได้หนีออกไปพร้อมกันนะครับซึ่ง4 คนนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นฟิลิกซ์ฟิลิปบาเรนคิตตี้เคที่แพนดี้ไทเกอรี่แล้วก็ฟ็อกซี่ครับท่านผู้ชมเป็นเหล่าคนที่เป็นไปได้แต่ไม่แค่4 คนเท่านั้นนะครับและทั้ง4 คนนั้นก็ขอเข้ากลุ่มของวิลโลและเป็นสมาชิกของกลุ่ม TSP ไปจนถึงทุกวันนี้ครับเมื่อเวลาผ่านไปก่อนที่โพนี่จะเข้าไปในกลุ่มของพวกเราหรือที่เรียกกันว่ากลุ่ม The Safe Place อีกกลุ่ม TSP ก็เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นเริ่มมีคนมากขึ้นปรากฏว่ากลุ่มนั้นมีโพนี่อยู่ด้วยเพราะตั้งแต่การติดเชื้อที่แพร่กระจายออกไปครับโพนี่ก็เลยต้องการที่จะหากลุ่มอยู่ด้วยนั่นก็คือกลุ่ม TSP แต่คนในกลุ่มนั้นทำแต่สิ่งต่างๆที่มันแย่มาก เช่นการไปขโมยยารักษาที่ล้มเหลวของมิสเตอร์พี
ซึ่งผมมีทฤษฎีอันนี้มาจากโน้ต1ของ TSP ใน chapter 6 ครับหรือว่าโรงพยาบาลเขียนว่าพวกเขามีสิ่งที่เราต้องการที่โรงพยาบาลเมื่อพวกเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ออกเดินทางกันต่อซึ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นขวดน้ำยาทั้ง7ขวดหรือว่า substance 128หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าโรค Lineoma ที่ทำให้คนที่ดื่มนั้นติดเชื้อซึ่งขวดน้ำยานั้นมิสเตอร์พีเป็นคนที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อจะช่วยภรรยาของเขาหรือว่ามิสซิสพีแต่ปรากฏว่ามันเป็นยารักษาที่ล้มเหลวและทำให้มิสเตอร์พีติดเชื้อและแพร่กระจายไปยังคนอื่นๆด้วยซึ่งกลุ่ม TSP มีความแค้นกับด็อกกี้และฟ็อกซี่ซึ่งผมมีแนวคิดมาจากโน้ต1ใน chapter 8นะครับเขียนว่าด็อกกี้กับฟ็อกซี่กำลังจะได้สิ่งที่จะมาหาพวกเขาซึ่งเหตุผลที่กลุ่ม TSP มีความแค้นกับด็อกกี้และฟ็อกซี่ก็เพราะว่าด็อกกี้เคยขังวิโลที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มไว้ในคุกแต่ในปัจจุบันนี้ฟ็อกซี่ก็ยังไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมกลุ่ม TSP ถึงเกลียดฟ็อกซี่แต่กลุ่ม TSP อาจจะเอายาพวกนี้ไปใช้ในการล้างแค้นพวกเขาเมื่อเรื่องราวทำลายพิกกี้ถึง chapter 4ครับหรือว่าป่านั่นแหละครับคือเหตุผลที่ด็อกกี้ติดเชื้อระหว่างที่เราและด็อกกี้กำลังนอนอยู่ในเต็นท์พอได้จังหวะแล้วพวก TSP ก็โผล่ออกมาแล้วบังคับให้ด็อกกี้ดื่มยานี้เข้าไปไม่งั้นจะฆ่าตัวเราเองด็อกกี้ไม่อยากให้เราต้องตายก็เลยเสียสละดื่มยานี้เข้าไปแทนแล้วก็ติดเชื้อส่วนโพนี่เมื่อมาถึงสวนสนุกหรือว่า chapter 8ครับพวกกลุ่ม TSP ก็ได้จังหวะขังโพนี่ไว้ข้างในเพื่อให้ฟ็อกซี่อดตายอยู่ในนั้นแล้วก็เขียนโน้ตไว้ข้างในว่าอย่าเปิดมีผู้ติดเชื้ออยู่ข้างในและกลุ่ม TSP ก็เขียนอีกโน้ตนึงไว้ข้างล่างของสวนสนุกครับเขียนว่าสำหรับคนที่จะอยากหาความปลอดภัยนี่คือสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดที่จะตามหาพวกกลุ่ม TSP เขียนโน้ตอันนี้ไว้เพื่อที่จะลดโอกาสให้มีคนสามารถมาช่วยฟ็อกซี่ได้และกลุ่ม TSP ก็ได้ไปขโมยเงินอันมหาศาลในธนาคารที่ห้างสรรพสินค้าอีกครับผู้ชมหรือว่า chapter 10นั่นแหละครับและมิสเตอร์พีได้ช่วยพวกเขาเอาเงินไปด้วยสาเหตุที่กลุ่ม TSP นั้นขโมยเงินเพราะว่าเขาจะเอาไปสร้างโรงงานของตนและซื้อเรืออันนั้นมาเป็นของตนครับซึ่งใน chapter 10นั้นมีโน้ตอันนึงที่ผมเอาแนวคิดมาจากประโยคนี้ครับพวกเราสามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในขณะนี้ขอบคุณนะมิสเตอร์พีด้วยสิ่งที่กลุ่ม TSP ทำผ่านมานั้นมันโหดร้ายและไม่ดีเกินไปสำหรับโพนี่จึงได้ตัดสินใจออกจากกลุ่มนั้นแต่ก็ได้ทำให้หลายคนในกลุ่มนั้นบาดเจ็บด้วยระหว่างที่เขากำลังออกจากกลุ่มคนทั้งกลุ่มจึงคิดว่าโพนี่หักหลังพวกเขาหลังจากนั้นโพนี่ก็มาอยู่กับกลุ่ม The Safe Place หรือว่ากลุ่มของพวกเรานี่แหละครับทุกผู้ชมก่อนที่เราเองจะได้เจอกับโพนี่และซิซี่ที่สวนสนุกหรือว่า Chapter 8เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่ม TSP ก็ได้ยึดสถานที่ต่างๆเป็นถิ่นฐานของพวกเขาซึ่งมีทั้งหมด2สถานที่คือโรงกลั่นน้ำมันหรือว่าบุ๊ก2 Chapter 3ซึ่งที่นั่นกลุ่ม TSP ได้ตั้งชื่อที่นี่ว่า Settlement 6แต่ก็มีชื่อเก่าว่า Settlement 5และมีอีกสถานที่หนึ่งก็คือโรงงานหรือว่าบุ๊ก2 Chapter 6เมื่อกลับไปในฝั่งของพวกเราหรือว่ากลุ่ม The Safe Placeมิมี่ได้เปิดวิทยุให้ทำงานและปรากฏว่ามีเสียงมาจากเอกวิทยุฝั่งหนึ่งซึ่งเสียงนั้นเป็นของพวกกลุ่ม TSP นั่นเองพวกกลุ่ม TSP บอกว่าอยากจะแลกเปลี่ยนสิ่งของซึ่งกันและกันระหว่างกลุ่มที่ต้นโอ๊กเก่าพอเราโพนี่และซิซี่ไปพวกกลุ่ม TSP ก็แอบซุ่มดักพวกเราเอาไว้และวิโลก็เอาซิซี่ไปเพื่อที่จะแอบไปฆ่าโดยการขังอยู่ในห้องกับผู้ติดเชื้อโดยใช้ข้ออ้างว่าจะเอาไปเพื่อแค่คุยถามเฉยๆที่พวกกลุ่ม TSP ทำแบบนั้นเพราะพวกเขาอยากให้พวกเราทรมานกับการสูญเสียคนไปเรากับโพนี่จึงแอบตามพวกเขาไปยังหนึ่งในสถานทัพของกลุ่ม TSP ก็คือ Settlement 6หรือว่าบุ๊ก2 Chapter 3นั่นแหละครับผู้ชมเพื่อที่จะไปช่วยซิซี่เมื่อไปถึงปรากฏว่าซิซี่ถูกหนึ่งในผู้ติดเชื้อที่นั่นขวดทำให้ซิซี่กำลังจะติดเชื้อเธอก็เลยขออยู่ที่นั่นต่อเพื่อขัดขวางและสร้างความปั่นป่วนให้แก่เหล่าสมาชิกของกลุ่ม TSP เพราะความปั่นป่วนที่ซิซี่สร้างขึ้นมาทำให้สมาชิกกลุ่ม TSP บางคนถึงต้องกลับอพยพออกมาจาก Settlement 6ไปยังถิ่นฐานอื่นเมื่อวิโลทราบข่าวก็พาเหล่าสมาชิกกลุ่ม TSP ตามเราและโพนี่ไปยังที่ปลอดภัยหรือว่าถิ่นฐานของพวกเราได้เลยครับผู้ชมเมื่อตอนดึกพวก TSP ก็ได้เริ่มจู่โจมพวกเราตอนที่พวกเรากำลังนอนอยู่ด้วยปืนบาซูก้าของกลุ่มเขาที่ยิงเข้าไปในตึกนั้นทำให้กลุ่ม The Safe Place ทุกคนต้องอพยพออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุดพอพวกเราออกมาแล้วก็ได้เจอกับกลุ่ม TSP ทุกคนแต่ยกเว้นไทเกอรี่ที่กำลังรออยู่ให้พวกเราออกมาและได้เจรจากันเรื่องการไปรบกวนและทำลายพื้นที่ของกลุ่มตนและจับตัวพวกเราเป็นอีกถิ่นฐานหนึ่งของกลุ่ม TSP ก็คือโรงงานหรือว่าบุ๊ก2 Chapter 6และขังพวกเราไว้ในคุกจนกว่าจะอดตายหรือไม่ก็ยอมมาร่วมมือกับพวกเขาเมื่อพวกเราสามารถหาทางออกคุกได้สำเร็จไทเกอรี่ก็ดันมาเห็นและกำลังจะคว้างดาบสั้นของตัวเองใส่พวกเราแต่เขาก็ทำไม่ได้ด้วยความขี้ขลาดของเขาวิโลก็เดินมาและผ่านไทเกอรี่ไปเหมือนว่าเขาเป็นแค่คนที่ทำอะไรไม่ได้เลยคนหนึ่งหลังจากที่วิโลบอกไทเกอรี่ว่าเขาไร้ค่า
เธอก็ยิงปืนของตัวเองไปใส่โพนี่แต่ปรากฏว่าจิราฟี่กระโดดไปบังโพนี่ไว้เพื่อรับกระสุนแทนด้วยสิ่งที่วิโลทำมาทั้งหมดนั้นทำให้เราและโพนี่ทนไม่ได้กับสิ่งที่เธอทำไปและจะหยุดวิโลให้ได้วิโลก็อยากจะให้นี่เป็นการดวลเพื่อความสนุกจึงให้พวกเราได้เริ่มก่อนเพื่อเตรียมตัวซึ่งระหว่างการดวลนั้นสมาชิกกลุ่ม TSP ทุกคนยกเว้นไทเกอรี่ก็ติดกับดักด้วยสิ่งที่แตกต่างกันอย่างปริศนาและมีตาของ The Insolence อยู่ใกล้ๆพวกเขาทุกคนซึ่งในเกมนั้นเราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องช่วยคนทั้งหมดหรือว่าแค่บางคนหรือว่าไม่ช่วยใครเลยเมื่อพวกเราสามารถทำให้วิโลสลบและหยุดทุกอย่างได้แล้วถ้าเราไม่ได้ช่วยสมาชิกกลุ่ม TSP คนไหนเลยหรือว่า Secret Ending เมื่อพวกเราออกจากโรงงานและไปพบกับกลุ่ม The Safe Place ทุกคนวิโลก็ตื่นขึ้นมาจากการที่เธอนั้นสลบและตัวเราเองจะถูกวิโลยิงเพราะทุกคนช่วยเราไม่ทันถ้าเราช่วยสมาชิกกลุ่ม TSP แค่บางคนหรือว่าทุกคนก็คือ Survival Ending หรือว่า Save Ending ครับตามลำดับเมื่อวิโลมาสมาชิกกลุ่ม TSP ที่เราช่วยไว้ได้นั้นห้ามวิโลจากการที่จะฆ่าเราและวิโลก็ได้เห็นน้องสาวของซิซี่ในขณะนั้นทำให้วิโลเกิดความสับสนเป็นอย่างมากโพนี่จึงใช้โอกาสนี้บอกวิโลไปว่าพวกเขาคือน้องสาวของซิซี่เธอเอาซิซี่ไปจากพวกเขาหลังจากที่วิโลฟังไปนั้นก็นึกถึงอดีตของตนเองและนั่งลงขอโทษพวกเขาทันทีเพราะตัวเองก็เคยจากน้องชายของตัวเองไปเช่นกันวิโลก็เลยรู้สึกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปหลังจากนั้นวิโลก็อยากที่จะช่วยพวกเราขึ้นมาเพื่อช่วยซิซี่จากการติดเชื้อวิโลได้ข่าวจากวิทยุเรื่องการไปหาวิธีเอายารักษาที่ค่ายทหารแต่ว่าค่ายทหารนั้นได้ย้ายไปที่ขั้วโลกเหนือแล้วกลุ่มของพวกเราและกลุ่ม TSP จึงต้องร่วมมือกันและไปหายารักษาซึ่งถ้าเราได้ Survivor Ending มิมี่จะอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อที่จะช่วยจิราฟี่ให้หายบาดเจ็บกับสมาชิกกลุ่ม TSP ที่เราช่วยมาได้แต่ถ้าเราได้ Save Ending มิมี่จะไปกับพวกเราต่อและพวกกลุ่ม TSP ทุกคนจะช่วยรักษาจิราฟี่ให้หายบาดเจ็บเมื่อกลุ่มที่เหลือของพวกเรามาถึงที่ท่าเรือเพื่อที่จะขึ้นไปบนเรือของกลุ่ม TSP เองเนี่ยปรากฏว่าไทเกอรี่ได้หักหลังกลุ่มของตนและขโมยเรือนั้นไปซึ่งหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องราวของวิโลแล้วก็ไทเกอรี่ที่ยังคงดำเนินต่อไปครับแต่ว่าไม่ใช่กลุ่ม TSP นะครับซึ่งเรื่องราวของกลุ่ม TSP นั้นอาจจะมีโอกาสได้เปิดเผยปริศนาต่างๆได้มากกว่านี้ก็ได้ในอนาคตของพิกกี้ใครจะไปรู้ล่ะครับเดี๋ยวเวลาก็จะเฉลยให้หมดเองครับทุกชมถ้าชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ FPT Channel ด้วยนะครับทุกชมถ้าทุกชมอยากจะคอมเมนต์ทฤษฎีของตัวเองลงมาข้างล่างก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยครับทุกชมเพื่อมาแลกเปลี่ยนทฤษฎีของตัวเองแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับทุกชมงั้นผมไปก่อนละครับ It's my time. I'm gonna find the end.